มีสถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่เป็นที่ใฝ่ฝันของนักเดินทางเป็นที่ที่ถูกกล่าวถึงว่าเป็นดินแดนในตำนานที่ซ่อนตัวอยู่กลางภูเขาศักดิ์สิทธิ์ระหว่างดินแดนสวรรค์และโลกมนุษย์แต่ว่าสถานที่แห่งนี้นะครับไม่เคยปรากฏในอยู่แผนที่ทั่วไปนั่นคือซัมบาราชื่อที่ชาวทิเบตกล่าวถึงในตำนานวันนี้เดินทางตารางทัวร์กับการเดินทาง9วัน8คืนไม่ว่าเส้นทางนี้จะเป็นซัมบาราจริงๆหรือไม่แต่เส้นทางนี้งดงามเกินบรรยายสวยจนสวิตต้องอิจฉาตลอด9วัน8คืนนะครับเราออกจะเดินทางจากนครเฉิงตูสู่หลีถังผ่านทุ่งหญ้าทิเบตที่ไกลสุดลูกหูสุกตานะครับไต่ระดับความสูงสู่ย่าติงเมืองแห่งภูเขาเทพเจ้าและทะเลสาบมรกตสะท้อนฟ้าเส้นทางอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับแต่สายตาจะเต็มไปด้วยเปี่ยมด้วยความสวยงามและทัศนียภาพที่เกินคำบรรยายในคลิปนี้นะครับเราเดินทางในช่วงเดือนตุลาคมเป็นช่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีและดีที่สุดของปีก่อนรับชมนะครับรบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับตอนนี้มาถึงที่ท่าอากาศยานเทียนฝูนะครับเมืองเฉินตูนะครับมณฑลเสฉวนไม่ได้กลับมาเมืองนี้ประมาณ20 ปีครับวันนี้จะเป็นทริปที่กลับมาเมืองเฉิงตูซึ่งแค่สนามบินก็เห็นความแตกต่างที่และความตื่นเต้นที่รอเราอยู่แล้วครับผมหลังจากเดินทางออกจากสนามบินนะครับแล้วก็เดินทางผ่านตัวเมืองนะครับเราจะเห็นว่าการจราจรเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับแล้วก็สังเกตจากป้ายทะเบียนนะครับสีเขียวเนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะครับแล้วก็สีฟ้าเนี่ยจะเป็นรถน้ำมันนะครับจะสังเกตได้ว่าชาวจีนเริ่มนิยมใช้รถไฟฟ้าเยอะขึ้นมากๆเลยครับออกจากสนามบินจุดแรกที่เราจะแวะนะครับก็คือถนนโบราณควันใจนะครับถนนโบราณที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปีนะครับซึ่งปัจจุบันพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองเฉิงตูนะครับเราทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเมืองโบราณนี้เลยนะครับถ้าสนใจก็ดูในที่ Channel Page ของเรานะครับวันนี้เราแวะมาที่ถนนควันใจเพื่อรับประทานอาหารเย็นนะครับก่อนที่เราจะเดินทางไปที่เมืองตูเจียงเยี่ยนเป็นจุดแรกที่เราจะพักในคืนนี้นะครับออกเดินทางประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็จะถึงที่ตู่เจียงเยี่ยนครับเมื่อ20 ปีที่ผ่านมานะครับผมเคยมาที่ตู่เจียงเยี่ยนตอนนั้นใช้เวลาเดินทางเยอะมากเลยนะครับตอนนี้การคมนาคมรวดเร็วมากนะครับใช้เวลาแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเองตื่นเช้ารับอรุณที่ตู่เจียงเยี่ยนนะครับเมืองนี้เคยเป็นที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะว่ามีเขื่อนแห่งแรกของโลกนี้นะครับโดยเขื่อนนี้ใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาในช่วงจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้นะครับเมื่อประมาณ 2-3 พัน ปีที่แล้วนะครับในช่วงเช้าเรามีโอกาสที่จะเดินชมเมืองนะครับเราชื่นชมความสะอาดและการพัฒนาสภาพแวดล้อมของเมืองมากๆครับแม่น้ำที่ไหลผ่านกลางเมืองมีความสะอาดมากๆครับระหว่างเดินตอนเช้านะครับเราก็มาเจอคุณลุงท่านนี้นะครับกำลังออกกำลังกายโดยวิชาไทเก๊กนะครับปัจจุบันผมสังเกตว่าไทเก๊กนะครับเป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการแสดงนะครับออกกำลังกายช่วงเช้าในเกือบทุกแห่งของเมืองประเทศจีนนะครับโดยวันนี้นะครับการเดินทางจุดหมายแรกของเราคืออุทยานภูเขาสีดารุณีหรือสู้กินแห่งซันนะครับโดยใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงนะครับภูเขาสีดารุณีนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ปกครองตนเองของอาป้านะครับของชาวทิเบตนะครับในมณฑลเสฉวนโดยชื่อสีดารุณีนั้นมาจากยอดเขา4แห่งนะครับที่มียอดหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีนะครับความงดงามแห่งนี้นะครับจึงได้ชื่อว่าเป็นสาวน้อยทั้ง4ที่ตั้งตระหง่านอยู่ระหว่างทานน้ำแข็งทั้ง2แห่งนะครับคือชางผิงโกแล้วก็ไฮจือโกนะครับภูเขาสีดารุณีนี้มีชื่อเสียงมากนะครับแล้วก็ปัจจุบันคนไทยนิยมมาเที่ยวที่นี่กันมากๆนะครับเพราะความงามและยิ่งใหญ่นะครับโดยที่ได้อีกฉายาหนึ่งนะครับว่าเป็นภูเขาเอลฟ์แห่งตะวันออกนะครับระหว่างทางนะครับเราได้แวะจุดชมวิวนะครับแล้วก็เจอจิตรกรชาวจีนนะครับ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับประมาณ10 กว่าคนนะครับมาวาดรูปนะครับเราวิ่งผ่านทุ่งหญ้านะครับหลายแห่งนะครับชมยอดเขาที่มีรูปร่างแปลกตานะครับไม่ว่าจะเป็นยอดเขาในพานนะครับยอดวังโปตาลานะครับซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนะครับภาพที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยเหมือนภาพวาดทางจิตรกรรมเลยนะครับโดยที่เก็บภาพโดยวิดีโอเนี่ยอาจจะสวยได้ไม่เท่ากับในสายตาที่มองเห็นนะครับอยากจะแนะนำด้วยนะครับว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยค่อนข้างสูงจากระดับน้ำทะเลค่อนข้างเยอะนะครับถ้าทุกคนที่จะเดินทางมาที่นี่อาจจะต้องเตรียมร่างกายนะครับแล้วก็ปรึกษาแพทย์นิดนึงนะครับอันนี้เราแวะระหว่างทางนะครับตอนนี้เรามาถึงที่อุทยานสีดารณีนะครับก็มีการจัดการที่ค่อนข้างดีเลยนะครับโดยที่เราต้องนั่งรถอุทยานขึ้นไปนะครับโดยที่ระยะทางประมาณ35 กิโลนะครับอุทยานซื่อกูเหนียงนะครับมีพื้นที่ประมาณ216 ตารางกิโลเมตรนะครับโดยแบ่งจุดท่องเที่ยวเป็น3ส่วนนะครับเราถูกแนะนำนะครับให้เดินทางเข้าไปถึงส่วนที่ลึกที่สุดก่อนนะครับแล้วค่อยๆเที่ยวย้อนกลับลงมานะครับโดยวันนี้นะครับเรามาถึงช่วงบ่ายแล้วนะครับเวลาเราเหลือค่อนข้างน้อยใช้เวลาไม่นานนะครับเราก็ถึงจุดที่ลึกสุดของอุทยานแห่งชาติสีดารุณีนะครับแต่แนะนำนะครับถ้าเกิดใครเดินทางแล้วก็กลัวว่ามีอาการเมารถแนะนำให้นั่งด้านหน้านะครับมองเห็นไกลๆด้านนู้นนะครับก็คือทานน้ำแข็งนะครับบางครั้งเนี่ยเรามองแล้วก็ทำให้เรานึกถึงช่วงที่เราไปเที่ยวที่โดโลไมต์ประเทศอิตาลีนะครับสมกับที่เขาตั้งฉายาให้กับสีดารุณีว่าเป็นแอลแห่งตะวันออกจริงๆครับเราเก็บภาพมาฝากนะครับเป็นช่วงที่ต้นสนขึ้นเขียวสลับอ่อนนะครับสวยมากๆเลยครับจุดต่อไปนะครับเราก็มาชมทุ่งหญ้าเหนียนหยูป้านะครับมายืนชมยอดเขาที่รูปร่างแปลกตานะครับก็จะมียอดเขาไนพานนะครับยอดเขาโปตาลานะครับยอดเขาเพชรนะครับรับรองว่าถ้าเกิดใครชอบถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปกันอย่างจุใจแน่นอนนะครับกับท้องทุ่งที่กว้างนะครับโดยที่มีฉากเขาเป็นภูเขาอยู่ด้านหลังนะครับบริเวณนี้เราจะเห็นลำธารน้ำใสที่สะอาดนะครับแล้วก็มีต้นสนสูงนะครับเขียวสลับเข้มนะครับเยอะมากเลยนะครับช่วงปลายเดือนตุลาแล้วนะครับเราก็จะเริ่มเห็นต้นไม้นะครับเริ่มเปลี่ยนสีบ้างนะครับแล้วก็จะมีเจดีย์ของชาวทิเบตนะครับถ้าเกิดใครคิดว่าเคยได้ยินเรื่องของทะเลสาบกระจกนะครับที่นี่นะครับไม่ต้องตั้งชื่อก็สามารถให้ความเป็นกระจกของมันได้เลยนะครับน้ำใสมากๆครับวันนี้เราโอกาสดีนะครับที่ลมไม่แรงทำให้ภาพก็ชัดมากๆครับมีแวะหลายจุดเลยครับระหว่างทางที่นี่นะครับป้ายนี้บอกว่ามีหมีด้วยนะครับต้องให้ระวังครับจูยอันเฉียนการจัดการข้างด้านในนะครับอุทยานค่อนข้างสะอาดมากๆนะครับแล้วเราก็เห็นป้ายนะครับว่าให้ระวังหมีด้วยนะครับแต่วันนี้เรามีเพื่อนเยอะหมีไม่น่ากล้าออกมานะครับความสวยงามของธรรมชาติที่นะแล้วก็ผมจะให้ดูท้องฟ้าวันนี้ใช่ไหมนะครับเราเดินทางต่อมาพักที่เมืองตันปานะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองตันปานะครับเมืองตันปาเป็นเมืองที่ถือว่าเจริญมากในเมืองในหุบเขาแห่งนี้ครับของชาวทิเบตนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองเจริญแห่งหนึ่งของทิเบตนะครับในรอบขอบนอกนะครับไม่รวมเมืองหลวงนะครับในอดีตเคยเป็นเมืองหน้าด่านนะครับแล้วก็มีป้อมปราการอยู่มากกว่า1,000 แห่งปัจจุบันเหลืออยู่576 แห่งนะครับเดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูในป้อมปราการต่างๆนะครับจะเห็นว่าด้านบนนะครับของที่เขานะครับยังเห็นป้อมปราการอยู่เลยนะครับการอยู่เลยนะครับเป็นเมืองที่มีภูมิศาสตร์ที่แปลกตานะครับเพราะว่าด้านหนึ่งเป็นภูเขาอีกด้านหนึ่งเป็นแม่น้ำที่เชี่ยวกรับไหลลงมาถึงเป็นเมืองที่ป้องกันชุมชนชาวทิเบตเป็นอย่างดีครับในอดีตเราสังเกตเห็นนะครับธงที่ประดับนะครับก็เป็นธงที่ทางการนะครับส่งเสริมเทศกาลการท่องเที่ยวนะครับของเมืองนี้นะครับเมืองนี้มีประวัติศาสตร์ย้อนไปถึงช่วงราชวงศ์ฮั่นนะครับซึ่งสร้างมาช่วงของคริสต์ศักราชที่ 1,700 นะครับแล้วก็เคยมีป้อมปราการรอบเมืองกว่า 3,000 แห่งนะครับโดยปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณ562 แห่งนะครับซึ่งจะเห็นหอที่ป้อมเนี่ยกระจายอยู่ทั่วไปบนภูเขาเลยนะครับเคยเป็นเมืองหน้าด่านที่ป้องกันทิเบตนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเราเห็นเรื่องของการจัดการของภาวะแวดล้อมในเมืองนะครับแม่น้ำค่อนข้างมีความสะอาดมากๆเลยนะครับผมเคยเดินทางมาที่นี่เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วนะครับตัวเมืองโครงสร้างพื้นฐานเปลี่ยนไปจนจำอะไรไม่ได้เลยครับจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เมืองทิเบตเจียจูนะครับเมืองหมู่บ้านทิเบตที่ได้รับการโหวตจาก National Geographic ว่าเป็นหมู่บ้านทิเบตที่สวยที่สุดในประเทศจีนเราใช้เวลาไม่นานก็มาถึงที่นี่นะครับโดยที่นี่สวยสมชื่อนะครับแต่ละบ้านเนี่ยมีลักษณะโดดเด่นนะครับแล้วก็มีทัศนียภาพที่สวยงามมากๆนะครับเราจะเห็นมุมของหลังคานะครับมียอดแหลมนะครับแล้วก็วางหินสีขาวๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์นะครับผมสังเกตอย่างหนึ่งนะครับการจัดการบ้านนะครับที่นี่สร้างบ้านที่มีลักษณะคล้ายกันแล้วก็เป็นศิลปะที่กลมกลืนกันมากๆครับมีความสวยงามทั้งสีสันและการออกแบบไม่แน่ใจว่าเดินทางกันยังไงเพราะว่าแต่ละบ้านก็ไกลกันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราแวะช้อปปิ้งกันนิดนึงว่าชาวบ้านเอาอะไรมาขายกันนะครับเซินซันปัจจุบันชาวบ้านก็ใช้ภาษาจีนกันหมดแล้วนะครับหินด้านบนเป็นหินศักดิ์สิทธิ์นะครับสีขาวเนื่องจากนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันค่อนข้างเยอะนะครับชาวบ้านก็ประกอบอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวนะครับโดยการขายสินค้าที่ระลึกต่างๆนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับคือดอกเก๊กฮวยหิมะนะครับโดยที่ดอกเก๊กฮวยหิมะเนี่ยจะสามารถปลูกได้เฉพาะพื้นที่ที่สูงกว่า 3,000 เมตรขึ้นไปนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติทางการแพทย์จีนหลายอย่างเลยนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปเสิร์ชดูนะครับชื่อว่าดอกเก๊กฮวยหิมะนะครับเราเดินทางต่อนะครับหลังจากอาหารเที่ยงนะครับเราก็จะไปสัมผัสความงามที่ถากงนะครับระหว่างทางเราก็ได้แวะชมที่ต่างๆด้วยนะครับ
ตลอดเส้นทางนะครับผมต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับเราได้สัมผัสถึงความงามของทุ่งหญ้าแล้วก็ภูเขาหิมะซึ่งรายล้อมไปหมดตลอดเส้นทางเลยนะครับชาวจีนก็แสดงเตะท่ากันถ่ายรูปสวยงามมากๆนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 3,500 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วนะครับโดยจุดที่เราจะแวะจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นทุ่งหญ้าถากงนะครับเดี๋ยวเอาเราความงามระหว่างทางมาฝากด้วยนะครับบ้านของชาวทิเบตนะครับถ้าเราสังเกตนะครับก็จะใช้สีสันอยู่ไม่กี่สีนะครับโดยที่เราก็จะเห็นความกลมกลืนของการก่อสร้างเลยนะครับตอนนี้เรามาถึงถากงนะครับซึ่งเป็นวัดเพื่อสักการะพระนะครับเป็นวัดพุทธนิกายทิเบตนะครับตอนนี้เบื้องหน้าเรานะครับเราเห็นกลุ่มของชาวทิเบตนะครับกำลังเดินเพื่อหมุนวงล้อนะครับมนตรานะครับโดยชาวทิเบตเชื่อว่านะครับการหมุนวงตา1 รอบนะครับก็เหมือนกับการบทสวดมนต์เจดีย์ของชาวทิเบตส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ยอดมีสีที่แตกต่างกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวและสีทองนะครับชาวทิเบตและกิจวัตรประจำวันในการสวดมนต์นี้แทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะครับทุกคนเดินไปก็สวดมนต์ไปด้วยนะครับซึ่งเป็นการบริหารจิตนะครับเดี๋ยวเราเดินไปหมุนมั่งนะครับบนวงล้อนะครับก็จะมีอักษรนะครับที่อ่านว่าโอมมณีปัทมีหมนะครับเป็น6 อักษรสำคัญนะครับซึ่งกล่าวถึงพระนามของพระโพธิสัตว์อเวโลกิเตศวรนะครับเวลาที่เราได้ยินเสียงกระดิ่งนะครับก็เหมือนถึงว่าวงล้อเนี่ยหมุนครบ1 รอบพอดีนะครับถ้าสังเกตนะครับสีของชาวทิเบตเนี่ยจะใช้อยู่แค่ประมาณ5 สีเท่านั้นนะครับก็คือสีแดงสีเหลืองสีฟ้านะครับสีน้ำตาลนะครับซึ่งบ่งบอกแต่ละธาตุนะครับโดยด้านบนนะครับจะตกแต่งด้วยหินสลักสีมนนะครับซึ่งเป็นบทสวดมนต์เหมือนกันนะครับวันนี้เดี๋ยวมาลองดูหนักพอสมควรเลยนะครับฉะนั้นจะเห็นว่าเขาเลยทำงานกันเป็นทีมนะครับมีหลักอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่หมุนเนี่ยต้องหมุนวงตามเข็มนาฬิกาเท่านั้นนะครับเพราะงั้นชาวทิเบตเชื่อว่าถ้าเราหมุนทวนเข็มนาฬิกาอาจจะเกิดโชคร้ายขึ้นมาได้นะครับการเดินทางในคลิปนี้นะครับตลอด9 วัน 8 คืนนะครับโดยคลิปจะยาวพอสมควรเราเลยแบ่งเป็น EP 1 และ EP 2 นะครับในช่วง EP 1 นะครับเราจะเดินทางในช่วง4 วันแรกนะครับช่วยกันติดตามนะครับแล้วก็ EP 2 เราจะแบ่งมาเป็นครั้งที่2นะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับเดินทางมาถึงตรงนี้นะครับก็อยากจะได้กำลังใจจากทุกท่านนะครับโดยการคลิกไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้านล่างนะครับอันนี้เราถึงถากงนะครับซึ่งเป็นทุ่งหญ้าที่มีเจดีย์นะครับซึ่งเราจะเดินขึ้นไปนะครับมาถึงที่นี่นะครับเนื่องจากระดับความสูงค่อนข้างสูงนะครับประมาณ 3,500 เมตรนะครับเราสามารถที่จะเลือกใช้บริการในการนั่งพาหนะสัตว์ขึ้นไปด้วยนะครับแต่วันนี้เราเดินขึ้นไปครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีทั้งคนที่เดินขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้านั่งม้าขึ้นไปก็จะอ้อมด้านหลังขึ้นไปจากถึงข้างบนนะครับโดยการจัดการเดินนะครับก็ค่อนข้างจัดสะพานค่อนข้างเดินง่ายนะครับแล้วก็เดินโดยระยะทางประมาณ
เกือบ2กิโลเมตรได้นะครับโชคดีที่วันที่เรามาอากาศค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็สามารถที่เดินขึ้นไปได้โดยด้านบนนะครับด้านบนก็จะเห็นจุดมุมชมวิว360องศาเลยนะครับแต่ละมุมก็จะมีวิวที่แตกต่างกันนะครับชาวทิเบตเชื่อว่าแต่ละหุบเขานะครับก็จะมีพระโพธิสัตว์สถิตอยู่นะครับอย่างด้านบนนะครับก็จะเป็นที่แหลมๆก็จะเป็นที่สถิตของพระโพธิสัตว์อเวโลกิเตศวรนะครับเดี๋ยวจากนี้เราต้องเดินทางต่อนะครับซึ่งเดินทางไปเมืองหยาเจียงนะครับซึ่งใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ3ชั่วโมงเลยนะครับโดยระยะทางเนี่ยต้องผ่านภูเขาหลายลูกเลยนะครับภูเขาสูงแต่ละแห่งก็จะมีระดับความสูงไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยลูกแรกนะครับก็คือภูเขากอซือซึ่งมีความสูงถึง 4,412 เมตรนะครับแล้วก็ภูเขาเจียนจิกวานนะครับซึ่งสูงอีกประมาณ 4,659 เมตรนะครับฉะนั้นเวลาที่ผมพยายามย้ำความสูงเนี่ยก็จะให้ทุกท่านได้เตรียมตัวแล้วเตรียมร่างกายมาด้วยนะครับคืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะครับเมืองหยาเจียงนะครับเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆกลางหุบเขานะครับแต่ว่ามีประวัติศาสตร์ที่ย้อนเกี่ยวกับพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยนะครับพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับเคยมาก่อตั้งฐานทัพที่นี่นะครับก่อนที่จะเข้าปฏิรูปประเทศนะครับเมื่อประมาณเกือบ100 ปีที่ผ่านมานะครับเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆนะครับแต่ค่อนข้างสะอาดนะครับแล้วก็จัดระเบียบนะดีมากๆเลยนะครับมีความประทับใจมากนะครับสังเกตความสะอาดของน้ำพุนะครับ แม้ว่าอากาศจะค่อนข้างหนาวนะครับแต่ว่าชาวบ้านก็ยังออกมาเดินเล่นนะครับแล้วก็มีกิจกรรมกลางแจ้งนะครับอาจจะเพราะว่าค่อนข้างเคยชินกับอากาศแบบนี้นะครับไม่ค่อยเห็นคนแต่งตัวแบบชาวทิเบตกันแล้วนะครับแต่ว่าผมยังพอได้ยินการใช้ภาษาทิเบตกันอยู่บ้างนะครับนี่ครับตีจืดช่วงนะครับก็คือเป็นสะพานที่สร้างจากพรรคคอมมิวนิสต์นะครับการเล่นแบบนี้เหมือนที่บ้านเราเลยนะครับก็คือโยนห่วงนะครับแต่ว่าของเล่นก็จะค่อนข้างหลากหลายหน่อยตอนนี้เขารอคนมาโยนนะครับไม่มีคนมาโยนเลยวันนี้อันนี้ก็จะมีคนโยนนะครับจะเห็นว่าของขวัญแบบนี้นะครับในบ้านเราก็จะค่อนแปลกแต่เนี่ยคนนี้โยนแม่นมากครับคืนนี้เราพักที่นี่นะครับเราต้องเดินทางต่อในวันต่อไปนะครับช่วงเช้านะครับเราเดินทางต่ออีกประมาณ3ชั่วโมงนะครับโดยเป้าหมายแรกวันนี้ก็คือเมืองหลี่ถังนะครับเมืองหลี่ถังนะครับเป็นเมืองที่ขึ้นทะเบียนเป็นเมืองที่อยู่สูงที่สุดในโลกนะครับที่มีมนุษย์อาศัยอยู่นะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองลังคาของทิเบตเลยนะครับเป็นดินแดนที่เคยได้ชื่อว่าเป็นดินแดนลี้ลับนะครับซึ่งมีความสูงอยู่ระหว่าง 4,500 เมตรถึง 6,000 เมตรเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในของวิหารนะครับสำหรับท่านที่ค่อนข้างคุ้นเคยกับศิลปะทิเบตนะครับก็จะมีสีสันหลักๆอยู่5สีนะครับแล้วก็มีพระประธานอยู่ด้านในนะครับซึ่งถือว่าเป็นคุรุนะครับของลัทธิของพุทธของทิเบตนะครับศิลปะของชาวทิเบตตกแต่งได้ละเอียดมากๆเลยครับโดยมีสีประกอบอยู่5สีนะครับซึ่งสีแต่ละสีก็จะบ่งบอกแต่ละธาตุนะครับด้านบนเพดานของวิหารนะครับจะเห็นว่าเป็นภาพศิลปกรรมที่สวยมากๆเลยครับแทบจะไม่มีพื้นที่ว่างเลยนะครับทุกที่ก็จะเป็นจิตรกรรมนะครับที่วาดลงไปเกือบจะไม่มีที่ว่างของผนังเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพพระโพธิสัตว์นะครับด้านหน้าที่เป็นผ้าเนี้ยก็จะเป็นวัตถุมงคล8อย่างของทิเบตนะครับตอนนี้ภาพด้านหน้าครับสวยงามมากๆจนผมต้องหมุนตัวให้เห็น360องศาเลยครับจากจุดที่เมืองนี้นะครับเราจะเห็นภูเขาไหจือด้วยนะครับซึ่งเป็นภูเขาที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองนี้นะครับโดยที่บนภูเขาก็จะเห็นเจดีย์ทิเบตมากมายเลยครับอันนี้เรากลับมาชมอีกทีนะครับเราจะเห็นว่ามีพระโพธิสัตว์นะครับพระคุรุต่างๆนะครับบางองค์ก็ไม่รู้จักเลยนะครับบางองค์ก็ค่อนข้างคุ้นเคยที่มีการเผยแผ่มาที่ประเทศไทยด้วยนะครับอย่างองค์ขวาสุดนี้นะครับก็จะเป็นชัยสิงเอียะปางทิเบตนะครับศิลปะของชาวทิเบตนะครับแม้ว่าจะเป็นชาวพุทธด้วยกันเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับอันนี้เราแวะมาอีกจุดหนึ่งนะครับคือเป็นจุดของที่หุบเขาหูกระต่ายนะครับซึ่งเป็นหุบเขาที่อยู่ระหว่างทางครับเดี๋ยวจะเพลินเดินมาอากาศจริงๆวันนี้หนาวมากๆเลยนะครับแต่ว่าด้วยวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเราก็เลยต้องเดินขึ้นไปต่อนะครับลมค่อนข้างแรงมากครับวันนี้เกร็ดอีกเกร็ดหนึ่งนะครับที่ชาวทิเบตนิยมที่จะแขวนธง5สีเนี่ยเป็นเกร็ดของชาวทิเบตที่ใช้ในการแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์นะครับแต่ละธงแต่ละสีก็จะมีความหมายของแต่ละธาตุต่างๆนะครับมุมด้านไกลนู้นนะครับก็จะเป็นยอดเขาที่มีลักษณะเหมือนกับหูกระต่ายนะครับเดี๋ยวเราจะซูมกลับเข้าไปให้ดูนะครับเห็นไหมครับเหมือนมากๆเลยครับจากนั้นช่วงบ่ายนะครับเราต้องรีบเดินทางนะครับเพราะว่าปลายทางวันนี้เราอยู่เมืองที่เมืองเต้าเฉิงนะครับซึ่งต้องใช้เวลาอีกประมาณ2ชั่วโมงนะครับเมืองเต้าเฉิงถือเป็นต้นกำเนิดของแชงกรีล่านะครับซึ่งเราจะเริ่มต้นเข้าเขตแชงกรีล่านะครับโดยระหว่างทางอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ยังต้องเดินทางผ่านภูเขาอีกหลายลูกเลยนะครับซึ่งแต่ละลูกก็มีความสูงมากกว่า 4,500 เมตรนะครับฉะนั้นผมก็เลยแนะนำให้ทุกคนเตรียมตัวนะครับแล้วก็ถ้าเคยมีปัญหาแพ้ความสูงอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเดินทางมาที่นี่นะครับสวยมากๆจนผมต้องแผ่มือเพื่อรับพลังเลยครับพลังแห่งธรรมชาติอันนี้เป็นการ
เรียนแบบนะครับจะเห็นว่าเป็นหูกระต่ายที่ด้านบนนะครับเราเดินทางต่อนะครับเพราะว่าการเดินทางนี้ยังใช้เวลาค่อนข้างนานแต่โชคดีที่โครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ถนนค่อนข้างดีมากๆเลยครับวันนี้เราจะพักที่เมืองย่าติงนะครับแล้วก็เข้าพักที่ความสูงประมาณ 4,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับซึ่งเป็นดินแดนของเทือกเขาสูงนะครับระหว่างทางเราก็ผ่านโตกผานะครับป่าสนทานน้ำแข็งนะครับทะเลสาบต่างๆนะครับซึ่งเป็นที่สำคัญและก็ศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนแห่งนี้นะครับเราได้เข้าสู่ดินแดนที่ชื่อว่าและได้เชื่อว่าเป็นซัมบาร่าแล้วนะครับชาวทิเบตเชื่อว่าย่าติงเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นที่สถิตขององค์พระโพธิสัตว์นะครับโดยที่มีเขาหิมะศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ยอดนะครับองค์พระโพธิสัตว์ที่กล่าวถึงนะครับก็หมายถึงตัวแทนของพระมัญชูศรีโพธิสัตว์นะครับพระโพธิสัตว์แห่งปัญญานะครับหมายถึงพระวชิรปานิโพธิสัตว์นะครับพระโพธิสัตว์ที่คุ้มครองนะครับแล้วก็หมายถึงพระโพธิสัตว์อเวโลกิเตศวรที่ชาวไทยคุ้นเคยในนามของพระแม่เจ้าแม่กวนอิมนะครับวันนี้เราเข้าพักที่โรงแรมลามาด้านะครับแล้วก็จะพักผ่อนวันนี้เดินทางถึงตรงนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามในช่วงครึ่งหลังของคลิปนะครับก็จะเป็นวันเดินทางจากวันที่5เป็นต้นไปนะครับผมเคยเดินทางมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ20 ปีที่แล้วแต่เมืองย่าติงเปลี่ยนไปมากๆเลยนะครับเป็นเมืองที่ค่อนข้างเจริญนะครับแล้วก็มีเศรษฐกิจที่ได้รับผลดีจากการท่องเที่ยวนะครับถนนเศรษฐกิจกลางเมืองนะครับก็มีร้านอาหารนะครับค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับมีคาเฟ่นะครับแสงไฟในยามค่ำคืนก็สวยงามมากๆครับจะเห็นว่าบ้านเมืองค่อนข้างสะอาดเลยนะครับแล้วก็จะมีร้านค้านะครับที่เปิดแม้ว่าจะประมาณ3 ทุ่มแล้วก็ตามนะครับอันนี้เป็นป่าถังนะครับซึ่งเซอร์ไพรส์เรามากๆนะครับเพราะว่าอาหารรสชาติอร่อยมากนะครับป่าถังปัจจุบันก็เริ่มแพร่หลายในเมืองไทยบ้างแล้วนะครับส่งท้ายวันนี้นะครับที่นี่นะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เดินทางมาร่วมกับเรานะครับเดินทางนอกตารางทัวร์ยังสัญญาว่าเราจะนำการเดินทางในรูปแบบใหม่ๆนะครับแล้วก็มีข้อมูลใหม่ๆในมุมมองต่างๆนะครับมาให้ผู้ชมเสมอครับติดตามพวกเราใน EP ที่ 2นะครับสวัสดีครับ